วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคุกกี้นูเทลล่าช็อกโกแลตชิพค่ะสูตรคุกกี้ง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกจะมาเตรียมนูเทลล่าก่อนค่ะตักนูเทลล่าเป็นก้อนตามขนาดที่ต้องการแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาแข็งตัวค่ะจะแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะเมื่อครบ1ชั่วโมงก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะนำเนยไปละลายในไมโครเวฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะจากนั้นใส่ไข่ลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมจนเข้ากันดีเสร็จแล้วเราก็มาผสมแป้งค่ะใส่แป้งข้าวโพดลงไปในแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามด้วยเบกกิ้งโซดาแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนผสมเข้ากันดีเราก็นำแป้งที่ได้ไปใส่ในส่วนผสมค่ะจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีและไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะแจ็คใส่ไปประมาณ100 กรัมค่ะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้ตักส่วนผสมมาเป็นก้อนค่ะน้ำหนักประมาณ 50-55 กรัมจากนั้นแผ่ออกมาให้แบนๆค่ะแล้วก็นำนูเทลล่าที่เราแช่เย็นไว้จนแข็งใส่ไปตรงกลางแล้วก็จัดการห่อหุ้มให้มิดเลยค่ะใส่ไส้นูเทลล่าไปตรงกลางในปริมาณตามชอบเลยนะคะถ้าชอบไส้เยอะๆเยิ้มๆก็ใส่ไปให้เยอะๆเลยค่ะวันนี้แจ็คใส่ค่อนข้างน้อยนะคะก้อนเล็กๆจากนั้นนำไปวางเรียงไว้ในถาดแล้วก็แช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงค่ะเมื่อแช่ไว้จนครบ1ชั่วโมงเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมแจ็ควางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะใช้เวลาประมาณ 12-13 นาทีระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อสุกแล้วก็นำคุกกี้ออกจากเตาแล้วก็นำมาพักไว้บนตะแกรงรอให้เย็นค่ะคุกกี้นูเทลล่าช็อกโกแลตชิพสูตรนี้อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อคุกกี้เขาจะไม่กรอบมากแต่ไม่นิ่มค่ะรสชาติหวานน้อยกำลังดีเลยค่ะใครชอบทานคุกกี้ลองทำคุกกี้นูเทลล่าช็อกโกแลตชิพสูตรนี้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ